นุ่งในเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายบางขนาดต้องการระดับเทสโทสเตอโรนที่สูงมากคุณมีปัญหากับตัวระดับของพวกเขาสำหรับเทสโทสเตอโรนสิ่งสำคัญคือเขาจะว่าเพื่อให้มันมีประโยชน์มันต้องเข้าสู่เซลล์จริงไม่ใช่แค่แค่ลูกเซลล์และเส้นให้กับเซลล์และมีตัวเป็นเซลล์ที่มันเข้าสู่เซลล์ที่ซึ่งมันทำในสิ่งที่ต้องทำเซลล์ในผิวตัวรับสำหรับเทสโทสเตอโรนที่ไม่ดีมากreceptors androgenซึ่งแต่ปัสกันในสิ่งที่บิสเซนมันพอเขาไม่ได้รับมันเข้าสู่เซลล์ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการเฟรดบีโรหรือตัวแบบซึ่งเดโมน้ำพึ่งเพียงระดับเทสโทสเตอโรนในเลือดของคุณเมตาบอลิซึมอิเซบิกส์และมันมีสารเคมีอื่นอีกมากมายเช่นฟีโนเอลอนและไนตริกออกไกส์และลงกันแล้วสิ่งเหล่านี้เพิ่มกิจกรรมของสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องเซลล์ที่ผลิตเทสโทสเตอโรนของคุณพวกเขาพิมพ์การในวิห้องลุดไปกันนะคือเท่ากันexistă folgende voorbeeld dus je joens van allesในแบบที่นี้จะส่งผลให้มีการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อมากขึ้นฮอร์โมนใบหน้าและร่างกายมากขึ้นความแข็งแรงมากขึ้นประสิทธิภาพทางเพศที่ขึ้นและประโยชน์ทั้งหมดที่คุณเห็นในโทสเตอร์คอร์ติซอลเป็นฮอร์โมนในร่างกายของคุณที่เพิ่มขึ้นเมื่อคุณเครียดคอร์ติซอลและเทสโทสเตอโรนทั้งคู่ผลิตจากคอเลสเตอรอลดังนั้นเมื่อมีคอร์ติซอลมากขึ้นจะหมายความว่ามีคอเลสเตอรอลน้อยลงสำหรับการผลิตเทสโทสเตอโรนทำให้คุณมีระดับเทสโทสเตอโรนต่ำลงโดยรวมนอกจากนี้คอร์ติซอลยังสามารถป้องกันไม่ให้เทสโทสเตอโรนทำหน้าที่ของมันได้เทสโทสเตอโรนมักจะกระตุ้นยีนบางตัวที่ทำให้คุณมีลักษณะชายแต่สิ่งนี้สามารถถูกบล็อกโดยคอร์ติซอลและคอร์ติซอลเพิ่มการแสดงออกของอโรมาเทสซึ่งเป็นเอนไซม์ที่เปลี่ยนเทสโทสเตอโรนให้เป็นเอสโตรเจนดังนั้นเราจึงไม่ต้องการให้มีมากนักดังนั้นมันจึงสำคัญมากที่จะพยายามรักษาระดับคอร์ติซอลให้ต่ำในช่วงเวลาส่วนใหญ่เมื่อคุณไม่ได้อยู่ในสถานการณ์เครียดเช่นการออกกำลังกายหรือการต่อสู้คุณควรจะผ่อนคลายส่วนใหญ่คำชี้มักมิวเทียนบานะครับเป็นความหมายของตัวเป็นโดเซนสำหรับพวกคุณเที่ยงไม่เข้าใจคำพูดว่าความนั้นของตัวเป็นโดเซนกว่าอะไรยุ่งพื้นฐานแล้วหนึ่งในวิธีที่จะบอกคือระดับเทสโทสเตอโรนเทียบกับตัวรับของพวกเขาและพวกเขาบอกกล้ามเนื้อว่าตัวหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผู้ชายสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่าก็เพราะพวกแค่มีเทสโทสเตอโรนมากกว่าและมีตัวรับเป็นโดเซนมากกว่าและหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้การศึกษาที่ไม่ดีมากไม่ที่ทำในแคนาดาที่เป็นการศึกษาเชิงแสดงว่าเอาพร้อมคุณเชียบหลังของเทสโทสเตอโรนไม่ได้ส่งผลต่อการเติบโตในระยะยาวเพราะพวกเขาใช้คนที่มีเพราะคนที่มีการฉะนั้นนักมีความแน่นของตัวระดับแอนโยจินที่สูงกว่ามากเมื่อลำฝึกซ้อมครั้งแรกการตอบสนองเฉพาะที่ต่อการเติบโตของกล้ามเนื้อจะเด่นชัดมากเมื่อฉันปรับตัวเข้ากับการฝึกซ้อมฉันหลังจากตัวรับแอนโดรเจนมากขึ้นรอบกล้ามเนื้อ powered by diverse ที่เอาวันนี้ดังนั้นการศึกษาชี้เห็นว่าหนึ่งในสิ่งที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อเพิ่มความแน่นของตัวรับแอนโดรเจนคือการฝึกแบบเมตาบอลิกและนั่นคือไปและแล้วลูกการฝึกนักรวมกับเซตที่ทำให้หมดลายดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อฉันทำการฝึกแบบเมตาบอลิกคือซูเปอร์เซตอายันเซตอายาวลาพักเซนการเคลื่อนไหวแบบรวมฉันสลายก็เล็กจำนวนมากความเครียดทางเมตาบอลิกจำนวนมากและนั่นดูเหมือนกับระบบประสาทและระบบเมนอกันให้ปล่อยเทสโทสเตอโรนยิ่งมีการเกิดขึ้นของการออกกำลังกายเฉียบพลันมากขึ้นSo, bekrachtet du mij wel zo buyers zo kazingen, zemt en gazalses, hoe veel denken meer om te bereiken meer naar het punt te aparen dat zijn. So, great question. What are some ways to increase androgen receptor density? For those of you guys who are saying, what the hell is androgen receptor density? Well, basically, one of the ways that we grow is testosterone levels bind to their receptors and they tell the muscle grow. One of the reasons why guys can gain more muscle than females is because they have more testosterone and more androgen receptors. And one of the reasons why some very poor studies that were done out of Canada that were correlational show that acute rise in testosterone didn't affect long-term growth is because they used people who are untrained. Because people who are highly trained, like powerlifters, have a much greater density of androgen receptors. When we first start training, the localized response to muscle growth is very prominent. As I adapt to training,
I start to build up more androgen receptors around the muscle, and I can respond better to testosterone. So what studies show is one of the best things that you can do to increase androgen receptor density is going to be metabolic type of training, and that's going and or heavy training combined with burnout sets. So what happens is when I do metabolic training, like supersets, giant sets, short rest period lengths, compound movements, I create a huge amount of lactic acid, a huge amount of metabolic stress, and that seems to stimulate the nervous system and the endocrine system to release testosterone. The more of those acute bouts that happen, the better the muscle gets at using testosterone and upregulating androgen receptors. So even if you're like a power lifter and you want to increase androgen receptors, you're not so much interested in like high rep stuff. Studies show that if you do heavy lifting and then you do a burnout set at the end, that can increase androgen receptors and it'll increase muscle growth and it'll increase strength ultimately.